สวัสดีครับขอต้อนรับสู่คอร์สเปลี่ยนชีวิตในคอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวและนำชีวิตไปสู่ทิศทางใหม่ได้อย่างไรเมื่อคุณเริ่มที่จะเข้าใจและก็นำหลักการง่ายๆซึ่งปฏิบัติได้จริงจากหนังสือเล่มนี้มาประยุกต์ในการดำเนินชีวิตประจำวันของคุณวันที่61สิ่งนี้มีความหมายอะไรสำหรับฉันเราได้รับบัพติศมาในน้ำเพื่อประพฤติตามแบบอย่างที่พระเยซูได้วางไว้ให้เราอย่างไรก็ตามบัพติศมามีความหมายฝ่ายวิญญาณที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งที่ตามองเห็นแต่นั้นจึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่สิ่งที่เรากระทำแต่ภายนอกเท่านั้นท่านไม่รู้หรือว่าเราทั้งหลายที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ก็ได้รับบัพติศมาเข้าในความตายของพระองค์เหตุฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้วโดยการบัพติศมาเข้าส่วนในการตายนั้นเพื่อว่าเมื่อพระคริสต์ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายโดยเดชพระสิริของพระบิดาแล้วเราก็จะได้ดำเนินตามชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกันโรมบทที่6ข้อ 3-4 บัพติศมาในน้ำเป็นการแสดงตัวร่วมกับพระเยซูเป็นส่วนตัวในการตายการถูกฝังและการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์เมื่อเราลงไปในน้ำเพื่อรับบัพติศมาเรากำลังตายต่อชีวิตเก่าเมื่อเราขึ้นมาจากน้ำเรากำลังบังเกิดเข้าสู่ชีวิตใหม่ร่วมกับพระคริสต์บัพติศมาเล็งถึงการถูกฝังพระเจ้าไม่ได้ทรงขอให้เรารับการทนทุกข์ที่กางเขนเพราะพระองค์ได้ทรงแบกรับความผิดของเราความบาปของเราและคำสาปแช่งทุกอย่างไว้ที่พระองค์เองแล้วพระองค์เพียงขอให้เรารับบัพติศมาในน้ำเพื่อว่าเราจะสามารถแสดงตัวร่วมกับความตายของพระองค์ที่กางเขนได้เพราะว่าถ้าเราเข้าสนิทกับพระองค์แล้วในการตายอย่างพระองค์เราก็เข้าสนิทกับพระองค์ในการเป็นขึ้นมาจากความตายด้วยเราทั้งหลายรู้แล้วว่าตัวเก่าของเรานั้นได้ถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้วเพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายให้สิ้นไปและเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไปโรมบทที่6ข้อ 5-6 เปาโลอธิบายว่าส่วนของเราที่ตายไปนั้นเป็นตัวเก่าของเราเป็นชีวิตที่มักกบฏโน้มเอียงไปสู่บาปและเป็นศัตรูต่อพระเจ้าไม่มีวิธีการอื่นใดที่จะขจัดธรรมชาติเก่านี้ออกได้หากเราไม่สามารถแม้แต่จะเปลี่ยนความสูงหรือสีผิวของตัวเราได้แล้วธรรมชาติเดิมของเราจะยิ่งยากที่จะเปลี่ยนมากกว่านั้นสักเท่าใดหากเราต้องการมีชีวิตใหม่เราไม่สามารถเพียงแค่ปรับปรุงแก้ไขชีวิตเก่าที่เรามีอยู่แล้วเท่านั้นแต่ชีวิตเก่าของเราต้องตายลงมันต้องถูกทำลายแมวมีธรรมชาติเป็นนักล่ามันขึ้นชื่อในการนำของขวัญมาให้กับเจ้าของไม่ว่าจะเป็นซากนกหรือหนูตายมาวางไว้ที่พรมเช็ดเท้าหน้าประตูเพียงเพราะการล่าเป็นธรรมชาติของมันแม้ว่าพวกมันจะเลี้ยงด้วยอาหารอย่างดีที่บ้านและไม่มีใครบอกให้มันไปหาหนอนเข้ามาในบ้านแต่สัญชาตญาณของมันทำให้มันเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมหลายคนพบว่าพวกเขาไม่สามารถฝึกแมวไม่ให้นำสัตว์ตายเข้ามาในบ้านมีวิธีเดียวที่แมวจะละทิ้งธรรมชาติตัวเก่าของมันได้คือมันต้องเลิกเป็นแมวอีกต่อไปบ่อยครั้งที่เราต้องการจะฝึกฝนธรรมชาติตัวเก่าของเราและพยายามดำเนินชีวิตคริสเตียนโดยการอดทนกับความประพฤติที่ไม่สอดคล้องกับความเชื่อของเราอย่างไรก็ตามวิธีเดียวที่เราสามารถมีประสบการณ์กับความไพบูลย์ที่พระคริสต์ได้ทรงมอบให้แก่เราคือการละทิ้งวิถีชีวิตเก่าไว้ข้างหลังอย่างถาวรและรับเอาสิ่งที่พระเยซูทรงเป็นเข้ามาแทนบัพติศมาไม่ได้เล็งถึงการตายของเราเท่านั้นแต่ยังเล็งถึงการเป็นขึ้นจากความตายของเราด้วยพระคริสต์ไม่ได้ทรงอยู่ในหลุมฝังศพและเราก็ไม่ได้อยู่ในน้ำตลอดเราขึ้นมาจากน้ำสวมธรรมชาติใหม่ของเราเป็นอิสระจากการเป็นทาสของบาปโรมบทที่6ข้อ 6ความปรารถนาที่เคยครอบงำเราและชักนำให้เราผิดต่อพระเจ้าไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไปบัพติศมายังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงไม่มีอะไรหลงเหลือจากธรรมชาติตัวเก่าของเราถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเมื่อเรารับบัพติศมาเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ซึ่งใหม่หมดจดทุกด้านเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น2โครินธ์บทที่5ข้อ 17นำบทเรียนมาใช้กับชีวิตให้ถามบางคนในคริสตจักรที่ได้รับบัพติศมาแล้วว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาหลังจากที่รับบัพติศมาแล้วโดยเน้นถึงสิ่งที่พวกเขาละทิ้งจากธรรมชาติตัวเก่าของเขาให้เขียนสิ่งที่มีผลกระทบกับตัวคุณเองมากที่สุดจากคำพยานของเขาข้อควรจำจากบทเรียนบัพติศมาหมายถึงการตายจากธรรมชาติเก่าของฉันและเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่สำหรับฉันศึกษาพระวจนะสดุดีบทที่119
ข้อ133ถึง176เอเฟซัสบทที่5เอเฟซัสบทที่6